บ่เนี่ยสุดยอดเลยโอ้โอ้โอ้ดูครับลมแรงมากโอ้จะยานโอ้ยขออนุญาตเด้อโอ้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 อยู่บนนอลมไปเอานี่ลงได้ปะโอ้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 เอาเดี๋ยวเอาลงกันเอาลงกันตู้อยู่วะตู้เป็นแต่อยู่วะตู้เอานี่มัดไหมมัดดึงนี่ไหมแล้วดึงให้มันตึงเอาสายยางมาหักตรงนี้ไหมแล้วนี่สายยางที่เหลือแล้วโอ้ครับพายุมาแล้วลมโอ้ระวังเด้อครับผู้ใดฉายหนังมันนี่เก็บเลยเตียบไว้เตียบเก็บเลยไฟกระเทยเก็บเลยข้างบนเป็นตะยุมาข้างบนพี่สาครับเบิ่งได้ครับโอ้ยตายโชคดีที่ว่าอยู่ในวัดนะครับครับพายุหมุนมาเลยครับเนี่ยโอ้ตายเอานั่นพี่สาเป็นตะยุบ่ยุปล่อยเลยได้บ่ต้องขึ้นนะปล่อยเลยไปมันลมมันตกไปเลยปล่อยเลยตู้ตัวไหนตู้โอ้ยขอนแก่นนะครับพี่สาวเอานี่มามันซอยกันเร็วมันรถซอยกันเร็วปิดฝานี่ลงโอ้ครับหมุนมาเลยตายหลังข้างเงี้ยคนยังจากหลังมันเนาะแล้วก็มัดเส้นนี่บ่ดึงขึ้นนี่ขึ้นมาดึงง้อนี่ขึ้นมาที่พี่สาวเบิ้งให้มันตึงโจเบิ้งซอยกันนั่นละโอ้ยครับเบิ้งเหมือดไปหมดนะครับผู้ใดชายนางมือนี่กันระวังเด้อผมสิรอดบ่มือนี่ปุ้ยเบิ้งต้นตาลครับเบิ้งต้นตาลเด้อเบิ้งต้นตาลปุ้ยพี่สาวเอานี่ลงปิดเลยเดี๋ยวว่าพี่สาวเอาลงปิดเลยโจเบิ้งนี่ลูกต่อยกันบอกเราเอาน็อตต้นออกเราลงปิดเลยมาแล้วบ่เหลือแท้ๆฝนไงครับอ๋อแบบลมโอ้ครับปิดเลยปิดบอกเราปิดท้ายก่อนเอาท้ายกันทีกันไม่ไหวครับเดี๋ยวฝนกำลังสิมาแล้วครับเมื่อกี้ผมเห็นทั้งกระสีปิวมาจากในบ้านแผ่นหนึ่งเมื่อกี้นี่ครับเบิ้งครับมันพายุฤดูร้อนนะครับเมื่อวานอยู่อุดรตอนนี้อยู่ขอนแก่นนะครับสุดเบิ้งจอหนังป้ายหลอดบ่เนาะเสียงครับหลอดผมมือนี่มึงต้นตาลนะครับลมแห้งก็แห้งมึงต้นตาลเนอะปิดเอาฝาท้ายขึ้นแล้วครับปิดไล่คุ้มรถคุ้มปิกอัพไปเลยปิกอัพคุ้มเลยโอ้ครับยอดเลยครับลมโจ๊กหลอดบ่หลอดเฮาโจ๊กหลอดบ่หลอดต้องหลอดมื้อนี่กลางจอไปเลยนะพูดน่ะโอ้ตายปุ้ยครับพี่สาจอปล่อยเลยมันป้ายที่ตกไปมันตกไปเลยไม่ต้องขึ้นไปแก่ไม่ต้องขึ้นไปเฮ็ดเด้อปล่อยเลยถ่ายรูปไปโจ๊กโอ้เบิ่งครับโอ้ตายมัดรถเอาพยายามมัดรถไปดีๆลูกมัดปิวโอ้ตายมัดไว้แซมเอาผับอยู่เห็นบอลน่ะอยู่ข้างใต้น่ะดึงมามัดดึงมาก่อไว้ครับโอ้ยตายตู้เป็นไหนพี่สาตู้เป็นไหนเติมเสียอีกวะเนี่ยครับผมไม่เบิ่งว่ามันเป็นตะย่านนะครับอันตรายขนาดต้นไม้เป็นไหนจะไปใกล้ต้นไม้แหงปล่อยพี่สา
ออกมาฟังนี่บ่ทันได้แต่ว่าฟังนั้นเฮาโอ้ไปแล้วเอาเสียกคาวมาดึงมาอีกได้บ่พี่ตาเสียกคาวมาดึงมาอีกได้บ่ตู้น้อยแรกเนี่ยเสียกคาวมาแล้วโอ้เบิ่งครับเบิ่งเอาเสียกคาวมาพี่สาเสียกคาวมามัดนี่เกี่ยวเด้อตีบมัดนี่เกี่ยวแล้วไปดึงใส่สมอเด้อนี่มัดตัวนี้แล้วก็เสาขอบเกี่ยวช่วยกันนี่มัดนี่แล้วก็เกี่ยวไปดึงใส่สมอไว้พี่สานี่มัดขอบแล้วเกี่ยวดึงไปหันเลยมุมนั่นน้ำเด้อนี่มัดตรงนี้บ่ต้องตรงนี้มันมีสลิงมัดขอบฝั่งนี้ขอบฝั่งนั้นแล้วก็ดึงกลางไว้โอ้ครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเด้อครับหลอดก็หลอดเบิ่งเลยครับหลอดก็หลอดมือนี่ผมแต่ที่แน่ๆเมื่อกี้สังกะสีผมไม่รู้ว่าปลิวมาแต่ไสนะครับปลิวขามไปนี่ละขามหลังคาวัดไปเนี่ยโอ้ยมืดไปหมดเลยครับ